ท่าทีของผู้นำรัสเซียซึ่งถือเป็นคู่สงครามของยูเครนรบกันมา10 เดือนแล้วนะครับที่บอกว่าต้องการที่จะยุติสงครามนั้นเป็นสิ่งที่จะต้องจับตามองนะครับว่าคำพูดของประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียนั้นมีความหมายว่าอย่างไรНо наша-то цель не раскручивать этот маховик военного конфликта, а наоборот закончить эту войну. Мы к этому стремимся и будем стремиться. Поэтому мы будем стремиться к тому, чтобы это было закончено. И чем быстрее, тем лучше, конечно. Ну а что касается того, что и как происходит, я уже много раз говорил, интенсификация боевых действий ведет к неоправданным потерям. มาอ่านคำพูดของวลาดิเมียร์ปูตินกันนะครับคุณพงษ์ทัศน์ครับที่ปูตินพูดแบบนี้เนี่ยหมายความว่าเรากำลังจะดำเนินไปสู่สันติภาพหลังจากที่รบกันมากว่า10 เดือนแล้วอย่างนั้นหรือเปล่าก็ชวนให้คิดได้2 ทางนะครับคุณก่อเขตถ้าจะเป็นการปูทางไปสู่สันติภาพจริงๆก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันเพราะว่าตลอด10 เดือนที่ผ่านมาของสงครามรัสเซียยูเครนเราก็เห็นว่าตอนนี้ทั้ง2 ฝ่ายอยู่ในสภาวะคอขวดนะครับทางยูเครนเนี่ยจะผลักดันรัสเซียออกไปก็ทำได้ไม่เต็มที่ขณะที่รัสเซียก็ยังไม่สามารถที่จะยึดยูเครนได้ทั้งประเทศอย่างที่หลายคนบอกว่านี่คือเป้าหมายที่แท้จริงของรัสเซียแต่อีกมุมนึงก็มีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าปูตินพยายามจะซื้อเวลาหรือเปล่าเพื่อที่จะรอจนกว่าฤดูหนาวจะผ่านพ้นไปเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิก็จะเริ่มต้นการโจมตีโต้กลับอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับครับก็มีการวิเคราะห์กันต่างๆนานาครับว่าศักยภาพทางทหารของรัสเซียที่เหนือกว่ายูเครนมากๆนั้นเนี่ย10 เดือนแล้วก็ยังไม่สามารถครองชัยชนะอย่างเด็ดขาดขณะที่ยูเครนนั้นก็มีแรงหนุนจากต่างประเทศโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาล่าสุดเซเลนสกี้ก็ไปเยือนอเมริกาใช่ไหมครับเป็นความเคลื่อนไหวที่ถูกจับตามองอย่างมากนะครับต้องเรียกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีพัฒนาการก้าวสำคัญอย่างมากสำหรับทั้งรัสเซียแล้วก็ยูเครนถ้าพูดถึงฝั่งของยูเครนก่อนเราได้เห็นภาพของประธานาธิบดีเซเลนสกี้เดินทางไปเยือนสหรัฐเป็นครั้งแรกในรอบ300 วันนับตั้งแต่สงครามเปิดฉากขึ้นนะครับทีนี้จุดที่น่าสนใจก็คือครั้งนี้เนี่ยสหรัฐได้ประกาศส่งมอบความช่วยเหลือชุดใหม่1,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งในชุดนี้ก็จะมีระบบต่อต้านขีปนาวุธ Patriot ให้ด้วยหลังจากที่ผู้นำยูเครนพยายามร้องขอมานานนี่มันก็เลยนำไปสู่คำถามเหมือนกันว่าการส่งระบบต่อต้านขีปนาวุธ Patriot มาให้ยูเครนเนี่ยมันจะนำไปสู่การเจรจาสันติภาพได้จริงหรือไม่นะครับยูเครนก็จะมีเขี้ยวเล็บเพิ่มมากขึ้นสามารถที่จะต้านทานกองทัพของรัสเซียได้ยาวนานขึ้นแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่ายูเครนจะสามารถผลักดันกองกำลังของรัสเซียออกไปนอกประเทศได้ขณะที่รัสเซียบอกว่ากำลังต้องการการยุติสงครามแต่มันมีความเคลื่อนไหวทางด้านอื่นไหมครับที่บอกว่าที่ปูตินพูดเนี่ยมันใช่อย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าความเคลื่อนไหวที่ชวนให้ตั้งคำถามต่อนะครับของรัสเซียก็คือการที่ปูตินเดินทางไปพบกับผู้นำเบลารุสเป็นครั้งแรกในรอบ3 ปีเลยนะครับปกติเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นผู้นำรัสเซียเดินทางไปเยือนเบลารุสสักเท่าไหร่ในรอบ2 ปีที่ผ่านมาจะเห็นแต่ภาพของผู้นำเบลารุสที่เดินทางมาที่กรุงมอสโกแล้วก็เมืองอื่นๆเพื่อมาพูดคุยกับปูตินนะครับทีนี้การเดินทางไปเยือนเนี่ยก็มีการตีความเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเป็นการพูดคุยกันเพื่อยกระดับความร่วมมือทางการทหารของทั้ง2 ประเทศหรือไม่เพราะว่ามีหน่วยข่าวกรองที่ประเมินว่าจริงๆเบลารุสอาจจะเป็นฐานในการช่วยเหลือกองทัพรัสเซียให้เดินหน้าบุกยูเครนต่อไปดีไม่ดีเนี่ยผู้นำเบลารุสอาจจะส่งกำลังพลเข้าร่วมด้วยนะครับเพราะว่ามีการประเมินว่าในช่วงต้นเดือนมกราคมจะมีการบุกยูเครนอีกรอบหนึ่งทีนี้เป็นการบุกจากทางตอนเหนือเพื่อมุ่งหน้ามาที่กรุงเคียฟโดยตรงซึ่งถ้าบุกเข้าทางเบลารุสเนี่ยก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะว่าระยะทางใกล้กันมากทีเดียว10 เดือนที่ผ่านมานั้นกองทัพรัสเซียก็ปรับเปลี่ยนเส้นหลักการรุกเนี่ยไปในทิศทางต่างๆใช่ไหมครับตอนแรกเข้ามาทางด้านเหนือไปทางด้านตะวันออกด้านใต้ตอนนี้ก็ทำท่าว่าจะมาทางด้านเหนืออีกเพราะว่าไปคุยกับเบลารุสใช่ไหมครับนี่มันน่าจะทำให้สงครามนั้นเนี่ยชัดเจนมากขึ้นหรืออาจจะเป็นการบุกระลอกที่สำคัญที่รุนแรงมากขึ้นแต่จู่ๆผู้นำรัสเซียมาบอกว่าอยากจะยุติสงครามนักวิเคราะห์ทางการทหาร
หรือว่าใครก็ตามที่ติดตามสถานการณ์สู้รบรัสเซียกับยูเครนนี่เขามองยังไง คือจากเรื่องของเบลารุสเนี่ยก็มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าจริงๆการที่จะบุกแบบนี้มันเป็นไปได้มากแค่ไหน เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราดูกำลังรบของรัสเซียเองก็ร่อยหรอไปไม่น้อยนะครับเรื่องของเครื่องกระสุนต่างๆต้องหันกลับมาใช้เครื่องกระสุนที่ผลิตไปเมื่อ 40 ปีที่แล้วความแม่นยำในการโจมตีก็น้อยเหมือนกัน ครับ นำไปสู่คำถามว่าจริงๆแล้วมันยังเป็นไปได้หรือไม่ในการที่จะโจมตีโต้กลับยูเครนอีกรอบหนึ่งหรือว่าถ้าปูตินต้องการที่จะสร้างสันติภาพจริงๆเนี่ยมันยังเป็นไปได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเรามาดูเงื่อนไขในการเจรจาสันติภาพของทาง ครับ ฝั่งยูเครนคุณก่อเขตเมื่อช่วงการประชุม G20 เดือนที่แล้วเนี่ยผู้ ครับ นำยูเครนเคยเสนอเอาไว้ในที่ประชุม G20 นะครับมี 10 ข้อเอาเด่นๆก็คือต้องคืนดินแดนที่รัสเซียยึดจากยูเครนไปได้ อันนี้ ครับ รวมถึง 4 แคว้น คือโดเนสเคอร์ซอนลูฮันส์แล้วก็ซาปอริเซีย แล้วก็คาบสมุทรไครเมียด้วยนะครับ มีการจัดตั้งศาลพิเศษเพื่อพิจารณาคดีรัสเซียเนี่ยฟังแค่นี้ ครับ ก็เป็นไปได้ อ่าฮะ ยากแล้วนะ ถ้าท่าน รั ผู้ ส ช เซีย ม ไม่น่า เป็นปูตินเนี่ยจะยอมไหม ใช่ เพราะว่าก่อน ครับ หน้านี้ปูตินก็บอกชัดเจนนะครับว่าเรื่องของการจัดตั้งศาลพิเศษเนี่ ค ย รับ มันไม่มีความชอบธรรม แล้วรัสเซียก็จะไม่ยอมรับการกระทำนี้โดยเด็ดขาดครับ ถ้าการเป็นการเจรจาต่อรองเนี่ยถ้าภาษาบ้านเราอาจจะบอกว่าก็ต้องเผื่อต่อไว้หน่อยใช่ไหมครับก็เรียกร้องเยอะๆเพื่อที่จะให้ต่อรองให้ลดเงื่อนไขต่างๆ ลงเนี่ยนะครับ นี่เป็นลีลาการยื่นเงื่อนไขการเจรจา หรือว่ามันหมายความว่าอย่างนั้นจริง อาจจะเป็นการพยายามที่จะหาทางลงจากทั้งสองฝ่ายก็ได้นะครับ อัน ครั นี้ บ เป็นการประเมินคร่าวๆ เพราะว่าจริงๆ การเจรจาของรัสเซียกับยูเครนก็หยุดชะงักมานานหลายเดือนแล้วตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผู้แทนทั้งสองฝ่ายไปเจอกันที่อิสตันบูลของตุรกี ครับ หลังจากนั้นเราก็จะเห็นหลาย ๆ ประเทศพยายามเข้ามาเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับในยุโรปเองรวมถึงในอาเซียนเนี่ย ครับ อย่างสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาในฐานะประธานอาเซียนปีนี้ก็เคยเสนอ หรือประธาน G20 อย่างโจโควีก็เคยเสนอเหมือนกันนะครับว่าพร้อมที่จะเปิดพื้นที่ให้ผู้นำทั้งสองประเทศมาหารือกัน แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เห็นภาพนั้นชัดเจนด้วย 10 เดือนที่ผ่านมาคุณพงศธรคิดว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยที่เขารบกันแล้วก็สนับสนุนกันเนี่ยเขาเริ่มตระหนักถึงความสูญเสีย ไม่ว่าจะอะไรก็ตามหรือยัง ตอนนี้น่าจะเริ่มตระหนักมากขึ้นนะครับ เอาเฉพาะยูเครนกับพันธมิตรก่อน ตอนนี้เราจะได้ยินคำหนึ่งก็คือคำว่ายูเครนฟาทีก็คือความเหนื่อยล้าจากสงครามในยูเครน ครับ เพราะว่าชาติพันธมิตรรวมถึงสหรัฐด้วยเนี่ยประชาชนเริ่มตั้งคำถามมากขึ้น สงครามมันมีแนวโน้มยืดเยื้อ เอาเงินที่ทุ่มให้ยูเครนเนี่ยมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศดีกว่าไหม ในขณะที่เศรษฐกิจของแต่ละประเทศก็ยังไม่สู้ดีแบบนี้นะครับ มีทั้งภาวะเงินเฟ้อข้าวของราคาพุ่งสูงแบบนี้ ส่วนเรื่องของรัสเซียกับยูเครนเนี่ยจริงๆ ผลกระทบก็เริ่มปรากฏชัดนะคุณก่อเขตแม้ ครับ ว่าทางรัสเซียเองเขาจะบอกว่า ไม่สะเทือนหรอก ไม่สะเทือน า ปูตินก็เคยบอกว่า ครับ แหมคว่ำบาตรไปเถอะตัว ครับ เขาไม่ได้สะเทือนประเทศก็ไม่ได้สะเทือน แต่มันมีข้อน่าสังเกต 2 ข้อครับคือค่าเงินรูเบิล ครับ ที่เราเห็นว่ามูลค่ามันสูงขึ้นจริงๆ มันเกิดจากสารพัดมาตรการของธนาคารกลางรัสเซียที่มาคุมค่าเงินนะครับในการขายเงินรูเบิลด้วย หรือว่าการซื้อก๊าซธรรมชาติ การซื้อพลังงาน ซึ่งน่าจะเป็นจุดแข็งของรัสเซียตอนนี้เนี่ยอย่าลืมว่ามันก็มีเงื่อนไขในเรื่องของต้องขายต่ำกว่าราคาตลาด ไหนจะเรื่องต้นทุนที่สูงขึ้นจากราคาประกันภัยอีก ซึ่งทางชาติตะวันตกก็เป็นตลาดเจ้าใหญ่ แล้วก็คอยจะหาทางคว่ำบาตรรัสเซียในเรื่องนี้อยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมาตรการคว่ำบาตรของชาติตะวันตก ไม่ใช่ว่าไม่มีประสิทธิภาพซะเลย แต่ว่าอาจจะต้องรอดูในระยะยาวเหมือนกันว่าจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจรัสเซียอย่างไรบ้างครับ ในรัสเซียประชาชนผู้คนเขาแสดงออกอะไรบ้างไหมครับ ต่อสงครามที่ยืดเยื้อแบบนี้นะครับ แน่นอนครับรัสเซียคงจะปกครองคนของเขาด้วยระบบที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด แล้วก็ไม่ประชาชนที่ไม่เห็นด้วย กับเรื่องนี้ก็คงไม่สามารถที่จะแสดงอะไรได้มากมาย แต่ล่าสุดเท่าที่เราพบเนี่ยคนเหล่านี้ที่รัสเซียเนี่ยเขามีท่าทียังไงบ้างครับ จริงๆ ก็มี 2 ฝ่ายนะครับ ฝ่ายที่เป็นสายเหี่ยวเลย สนับสนุนให้เดินหน้าทำสงครามต่อไป อีกฝ่ายหนึ่งก็อยากให้ยุติสงครามแล้ว เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ครับว่าท้ายที่สุดเนี่ยสงครามไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายแพ้หรือฝ่ายชนะ มันย่อมกระทบต่อทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่สงครามได้รับผลกระทบทั้งนั้น ตอนนี้แม้ว่าจะยังไม่มีฝ่ายไหนที่แพ้ชัดเจนหรือว่าชนะชัดเจน แต่ว่า
ตลอด 10 เดือนมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบโดยตรง โดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจ ไหนที่รัสเซียจะมีการเกณฑ์กำลังพลก่อนหน้านี้ที่ อ่าฮะ เราเห็นไปนะครับ ครับ 2-3 เดือนที่ผ่านมา ผู้คนก็เริ่มรู้สึกว่าตอนนี้สงครามมาเคาะประตูหน้าบ้านของพวกเขาแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรดีเลยเนี่ยสงครามนะครับ เราพูดกันถึงความพยายามที่จะไปสู่สันติภาพท่ามกลางที่เขากำลังรบกันอยู่ แวะกลับกับที่สนามรบกันนิดหนึ่งคุณพงษ์ทัศน์ล่าสุดเนี่ยรัสเซียครองความได้เปรียบเหมือนเดิม ครองความได้เปรียบอยู่แต่ครองความได้เปรียบลดลงยูเครนเริ่มตั้งตัวได้ มีแรงสนับสนุนทั้งอาวุธทั้งอะไรต่ออะไรจากนานาประเทศเยอะเนี่ยเริ่มตีตื้นได้มากขึ้น ตีตอบโต้ได้มากขึ้น มันเป็นยังไงครับ ต้องจับตามองการโจมตีโต้กลับของยูเครนอย่างมากนะครับเพราะว่าจริงๆทางฝั่งรัสเซียเองก็ไม่ใช่ว่าหยุดเคลื่อนไหวไปสัทีเดียวเพราะว่าเราก็จะเห็นว่าตั้งแต่ 10 ตุลาคมเป็นต้นมารัสเซียจะหันมาใช้วิธีการแช่แข็งยูเครนหมายความว่า ครับ โจมตีระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานเป็นหลัก ทีนี้ต้องมาดูกันว่าช่วงต้นปีหน้าตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปเนี่ยจะมีจุดเปลี่ยนสำคัญอย่างไร เมื่อยูเครนได้รับระบบต่อต้านขีปนาวุธ Patriot ไปแล้วเนี่ยแม้จะเป็นแค่1ชุดนะครับจาก ครับ ข่าวที่รายงานข่าวของสื่อสหรัฐเนี่ยต้องถามว่าแล้ว1ชุดนี้จะป้องกันได้มากขนาดไหน เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการประเมินเหมือนกันว่า คุณเอาระบบ Patriot ที่มีราคาสูงมากเนี่ยมาใช้ในการป้องกันโดรนจากอิหร่านที่มีราคาต่ำกว่า ครับ มันดูไม่ค่อยสมน้ำสมเนื้อกันเท่าไหร่ มันจะคุ้มค่ามากขนาดไหนนะครับ แล้วประชาชนยูเครนแน่นอนฮะโจมตีสาธารณูปโภคในช่วงฤดูหนาวยูเครนรัสเซียประเทศแถบนั้น เราก็ทราบกันดีว่าเวลาหน้าหนาวนี่มันหนาวแบบสุดๆเลยเนี่ยนะครับ ประชาชนยูเครนเนี่ยได้รับผลกระทบมากๆเลยนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นผมหมายถึงคนของยูเครนเขาจะมีท่าทียังไงต่อผู้นำของเขาที่ยืนหยัดว่าจะต้องสู้ต่อ จริงๆ คนส่วนหนึ่งเนี่ยถือว่าท่าทีของเซเลนสกี้ตลอด 10 เดือนนี้ได้ใจคนส่วนหนึ่งนะครับ มีเอกสารข่าวกรองมา ครับ ไม่กี่วันก่อนหน้านี้เหมือนกันว่าจริง ๆ แล้ว ผู้นำยูเครนเนี่ยได้รับคำเชิญจากบรรดาพันธมิตรตะวันตกรวมถึงคนในรัฐบาลยูเครนด้วยบอกว่าให้ลี้ภัยออกจากยูเครนไหมช่วงแรก ๆ ที่รัสเซียบุก แต่ว่าผู้นำยูเครนก็ยืนหยัดว่าจะยังอยู่ในสมรภูมิ เรื่องนี้ก็ทำให้ได้ใจคนยูเครนไปไม่น้อยทีเดียว แน่นอนแหละภาวะเหนื่อยล้าจากสงครามเนี่ยคนยูเครนได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับเพราะว่าตอนนี้สภาพอากาศหนาวจัดต้องอยู่ท่ามกลางความมืดมิด บางส่วนก็คงจะไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับการทำสงครามที่ยืดเยื้อแบบนี้ แต่อย่างน้อยๆ ถ้าเรามองในมุมของคนยูเครนนะคุณก่อเขต ครับ เขาก็คงจะรู้สึกว่าโอเคแหละในเมื่อผู้นำยังอยู่ก็ยังมีกำลังใจสู้ต่อไปนะครับ ประเทศชาติถูกลุกรานแบบนี้นะครับก็อาจจะมีลุกกึดลำบากแต่ก็ต้องสู้ครับเราก็ต้องเข้าใจนะครับความเดือดร้อนของชาวบ้านคือผลลัพธ์ของสงครามที่เห็นได้ชัดที่สุด ทหารกองทัพก็ต้องสู้กันตามปกตินะครับถ้ามีความขัดแย้งกันระหว่างรัฐต่อรัฐระหว่างประเทศต่อประเทศ และทั้งหมดนั้นเราก็คาดหวังว่าการถามหาสันติภาพจากคนจำนวนมากในโลกนี้เนี่ยน่าจะมีเสียงตอบรับถึงแม้ว่าที่ปูตินพูดจะยังไม่มีอะไรมายืนยันเลยว่ามันจะไปอย่างนั้นจริงๆนะครับวันนี้ขอบคุณคุณพงศทัศน์ครับและทั้งหมดนั้นคือ Newsroom ห้องข่าวไทย PBS ติดตาม Newsroom ได้เป็นประจำครับในช่วงข่าวค่ำวันอาทิตย์นะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมคุณพงศทัศน์และทีมข่าวของไทย PBS ทุกคนลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ